ที่บริเวณลำน้ำสารวินบ้านแม่สาบแลบตำบลแม่สาบแลบอำเภอศพเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนวันนี้ริมฝั่งลำน้ำสารวินคึกคักไปด้วยพี่น้องทั้งชาวไทยและฝั่งเมียนมาที่ได้เดินทางมาร่วมกิจกรรมงานประเพณีแข่งเรือเชื่อมความสัมพันธ์ไทยพม่าประจำปี 2561 โดยมีนายพระอบบินสะอาดในอำเภอศพเมยเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการการแข่งขันเรือประเพณีเชื่อมความสัมพันธ์ไทยเมียนมาซึ่งมีพันโทเย่ซานอูผบ.พันร19ฐานซอเลท่าตรงข้ามบ้านแม่สาบตัวแทนจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเดินทางมาพร้อมกับประชาชนฝั่งพม่ามาร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาและการแข่งเรือการเที่ยวชมการแสดงและใช้บริการของซุ้มถ่ายรูปวาเลนไทน์ริมฝั่งลำน้ำสารวินเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกนอกจากนี้แล้วยังได้จัดให้นักท่องเที่ยวนั่งเรือหางยาวชมความงามของทั้งสองฝั่งลำน้ำสารวินฟรีตลอดทั้งวันโดยทางนายไตรรัตน์วนาสิริสุขนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สามแลบได้นำพี่น้องประชาชนชาวบ้านแม่สามแลบและพี่น้องจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านร่วมกิจกรรมซึ่งได้รับการสนับสนุนความร่วมมือจากอบจ.แม่ฮ่องสอนสนับสนุนงบประมาณ 100,000 บาทหน่วยงานเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนเจ้าหน้าที่และประชาชนประเทศเพื่อนบ้านที่ได้ข้ามฟากเดินทางมาร่วมกิจกรรมต่างๆกันอย่างคึกคักทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นความรักและความสุขของคนทั้งสองประเทศถาวร เบญจรงค์รายงาน